คุณผู้ฟังคะฉันชื่อแววคุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงแรมผีมาเยอะแล้วแน่ๆแต่เรื่องเล่าทุกเรื่องถึงแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ประสบการณ์ที่พบเจอมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้เรื่องที่จะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ฉันประสบพบเจอมาในอีกประสบการณ์หนึ่งในเรื่องของโรงแรมเรื่องของฉันก็มีอยู่ว่าฉันทะเลาะกับบาสซึ่งเป็นแฟนของฉันแล้วหนีออกจากบ้านมาเพียงกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือเราทะเลาะกันเรื่องเงินบาสเขาทำธุรกิจมาหลายอย่างทั้งลงทุนทำร้านกาแฟเล่นหุ้นแต่ก็เจ๊งไม่เป็นท่าครั้งนี้เขาต้องการเอาเงินไปเปิดร้านเหล้ากับเพื่อนอีกและต้องการให้ฉันไปคุยกับพ่อเพื่อขอยืมที่ดินไปจำนองแต่ฉันไม่เห็นด้วยกับการลงทุนครั้งนี้เขาต่อว่าฉันยกใหญ่ว่าเรื่องแค่นี้ก็ช่วยเขาไม่ได้หรืออย่างไรฉันพยายามอธิบายว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีมีโรคติดต่อร้ายแรงรัฐบาลล็อกดาวน์ทั่วประเทศไม่มีใครลงทุนเปิดร้านขายเหล้าในเวลานี้หรอกและอีกอย่างหนี้ที่เขาไปกู้ยืมมาก็ยังใช้ไม่หมดหนำซ้ำตอนนี้บาสก็ดันมาตกงานอีกคนที่ใช้หนี้ก็เป็นฉันเขาพยายามหว่านล้อมทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันไปเอาที่ดินมรดกมาให้ได้แต่ฉันทำไม่ได้เพราะมันเป็นที่ดินผืนเดียวที่ครอบครัวของฉันมีที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดิน40 ไร่ติดถนน4 เลนถ้าจำนองได้เต็มราคาก็จะได้เงินสักราวๆ16 ล้านบาทได้แต่ครอบครัวของฉันมีพี่น้อง4 คนและพ่อก็บอกเอาไว้ว่าจะแบ่งให้ลูกๆเท่าๆกันแต่เวลานี้บาสกับต้องการมันมาทั้งหมดเพื่อจะเอาไปจำนองฉันกลัวว่าถ้าขอมาแล้วไถ่ถอนคืนไม่ได้จะเป็นปัญหาในภายหน้าจึงทำให้เขาโมโหมากด่าฉันสาดเสียเทเสียขุดทุกคำพูดมาตะโกนก่นด่าฉันทำร้ายจิตใจฉันอย่างมากแต่ให้ตายยังไงฉันก็ทำตามที่เขาต้องการไม่ได้เขาจึงขู่ว่าถ้าฉันหาเงินไม่ให้เขาไม่ได้เขาจะเลิกกับฉันเพราะฉันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเขาอีกแล้วทั้งที่ฉันช่วยเขามาตลอดตอนนี้หนี้สินและค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็ตกอยู่ที่ฉันทั้งหมดเขาไม่เพียงแต่ไม่ช่วยอะไรแถมยังมาหาหนี้เพิ่มอีกลงทุนไม่หาข้อมูลเอาแต่ใจตัวเองเอาสิวะวันนี้ฉันจะไม่ยอมใจอ่อนอีกแล้วหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็จะไม่ยอมบาสโกรธจัดเลือดขึ้นหน้าเดินไปหยิบเตารีดที่อีกฟากหนึ่งของมุมห้องมาแล้วเคลื่องมันมาทางฉันอย่างแรงมันเฉียดหน้าฉันไปแต่ฉันก็ยังหลบสายไฟไม่พ้นมันฟาดเข้าที่ขมับของฉันเซล้มลงเจ็บแสบน้ำตาแทบไหลแต่ไม่ทันที่จะได้ตอบโต้อะไรบาสก็ถึงตัวฉันแล้วเขาถือมีดหั่นผักอยู่ในมือแล้วกดคมมีดลงบนคอของฉันรู้สึกถึงความคมของใบมีดเฉือนเนื้อของฉันคงตายแน่ฉันจึงร้องขอชีวิตบาสอย่านะอย่าแววยอมแล้วแววจะทำตามที่บาสต้องการแววจะไปหาพ่อเดี๋ยวนี้บาสใจเย็นๆนะใจเย็นๆเขามองหน้าตาจ้องเขม็งแล้วค่อยๆลุกออกจากตัวฉันเดินถอยหลังออกไป2-3 ก้าวมึงก็แค่ทำตามที่กูบอกมันก็จบแล้วทำไมมึงต้องทำให้กูโมโหด้วยฮะฉันเอามือกุมที่คอแล้วค่อยๆยันตัวลุกขึ้นบาสนั่งลงยองๆยกมือที่ถือมีดเปื้อนเลือดกุมที่ขมับเลือดไหลลงมาตามข้อมือฉันตกใจน้ำตาไหลพรากกูก็แค่อยากให้มึงช่วยกูมันยากนักหรือไงบาสยังคงเกลี้ยวกล่อมฉันกลัวเขามากในเวลานี้ฉันพยายามรวบรวมสติฉันจำได้ว่าฉันวางกุญแจกับกระเป๋าถือไว้ตรงชั้นวางทีวีบาสยังคงงึมงำลุกเดินทั้งบ่นทั้งสะบดด่าคำหยาบคายออกมาไม่หยุดจังหวะเขาหันหลังฉันจึงตัดสินใจลุกขึ้นแล้วถลาไปหยิบกระเป๋ากับกุญแจรถมาฉันเปิดประตูวิ่งหนีสุดชีวิตฉันไม่สนใจแม้กระทั่งรองเท้าบาสเห็นฉันวิ่งหนีออกไปก็ตะโกนไล่หลังฉันบอกให้ไปตายที่ไหนก็ไปอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะอีกคนไร้ประโยชน์เอ้ยเสียงบาสไล่หลังฉันมาไม่ขาดฉันวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้วิ่งลงบันไดลงมาชั้น3โดยไม่ใช้ลิฟต์ณเวลานี้ลิฟต์ก็ไม่เร็วเท่าเท้าของฉันอีกแล้วฉันรีบเปิดประตูของอพาร์ตเมนต์ตรงไปที่รถทันทีไม่ฟังแม้แต่เสียงรปภ.ร้องทักฉันวิ่งตรงไปที่รถแล้วสตาร์ทเครื่องออกไปทันทีโดยไร้จุดหมายปลายทางฉันคิดแค่ว่าต้องออกจากที่นี่ไปให้ไกลที่สุดและเร็วที่สุดแค่นั้นฉันร้องไห้อย่างหยุดไม่ได้บาสผู้ชายที่ฉันรักมา5 ปีเขาจะฆ่าฉันเพียงเพราะฉันหาเงินให้เขาไม่ได้ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันไม่ดีกับเขางั้นเหรอฉันมันไร้ประโยชน์จริงๆเหรอหรือที่ผ่านมาฉันไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขาเลยเหรอเงินแค่คำว่าเงินคำเดียวเขาถึงกับถือมีดมาปาดคอฉันเขาทำได้ยังไงเขาเคยรักฉันบ้างไหมหรือรักแค่เงินคำถามพวกนี้วนเวียนอยู่ในหัวซ้ำไปซ้ำมาความเสียใจประเดประดังเข้ามาไม่หยุดเสียงโทรศัพท์จากบาสดังมาไม่หยุดฉันไม่อยากรับสายไม่อยากฟังคำหยาบคายคำเห็นแก่ตัวใดๆและอะไรทั้งนั้น
ฉันเกลียดเขา ฉันขับรถไปตามถนนเรื่อยๆอย่างคนสิ้นหวังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่รู้ออกจากกรุงเทพเมื่อไหร่ฉันขับรถมาเรื่อยๆประมาณชั่วโมงกว่าๆฉันรู้สึกใจเย็นลงแล้วฉันเลยพยายามมองหาปั๊มที่ใกล้ที่สุดหยุดพักเติมน้ำมันแล้วก็ควรที่จะทำแผลที่คอขับมาได้อีก60กิโลเมตรฉันก็เจอปั๊มน้ำมันฉันเติมน้ำมันเต็มถังแล้วเดินเข้า7-Elevenเพื่อซื้อชุดทำแผลและรองเท้าแตะฉันนั่งทำแผลในรถแล้วก็ถอนหายใจออกมาแรงๆใช่ฉันเหนื่อยมากๆเลยด้วยฉันมองไปรอบๆลืมไปเลยที่นี่ที่ไหนนะฉันมองไปที่ร้านเซเว่นมันเขียนว่าสาขาบางมูลนาคนี่ฉันมาถึงนครสวรรค์เลยเหรอเนี่ยงั้นไปหาอายที่พิจิตรดีไหมนะอายเป็นเพื่อนรักสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของฉันเราสนิทกันมากฉันเลยตัดสินใจว่าจะไปหาอายที่พิจิตรเพราะตรงที่ฉันอยู่กับจังหวัดพิจิตรขับรถอีกแค่ชั่วโมงเดียวเองขับออกไปได้ไม่นานฉันก็รู้สึกเพลียมากเหลือเกินมองนาฬิกาตอนนี้5 ทุ่มครึ่งแล้วมีหน้าล่ะถึงได้ง่วงนักฉันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิด Google Map เพื่อหาโรงแรมที่ใกล้ที่สุดและฉันก็เจอว่ามันห่างออกไปอีกประมาณ35กิโลเมตรอดทนอีกนิดเดียวนอนพักเอาแรงก่อนไปหาอายก็ได้ถ้าโทรไปหาอายตอนนี้อายคงจะเป็นห่วงและมันก็ดึกมากแล้วจะรบกวนเพื่อนเปล่าๆในที่สุดฉันก็มาถึงฉันขับรถไปจอดที่ลานจอดรถมันมืดสลัวไปสักหน่อยแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมองดูแล้วก็มีรถคันอื่นอยู่2-3 คันคงจะเป็นช่วงโควิดลูกค้าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ช่วงนี้ก็คงจะเป็นแบบนี้ทุกโรงแรมนั่นแหละฉันเดินเข้าไปล็อบบี้ฉันไม่เห็นพนักงานต้อนรับเลยสักคนขอโทษนะคะมีใครอยู่ไหมฉันต้องการเปิดห้องค่ะฉันตะโกนเรียกออกไปแต่ไร้ซึ่งการตอบสนองใดๆฉันตะโกนออกไปอีกทีขอโทษนะคะมีใครอยู่ไหมฉันต้องการเปิดห้องค่ะเงียบฉันเดินวนไปวนมาอยู่ครู่หนึ่งสงสัยต้องนอนในรถแน่เลยฉันพึมพำคิดในใจแล้วหันหลังกลับก็ต้องตกใจเมื่อเห็นผู้ชายผมขาวหลังโก่งตัวผอมใส่เสื้อลายกระหนกสีเขียวกางเกงสแล็กสีดำสวมรองเท้าแตะมายืนอยู่ข้างหลังฉันใกล้จนหน้าแทบจะชนกันตาเถนฉันอุทานเสียงหลงตาบันครับไม่ใช่ตาเถนชายวัย50กว่าตอบกลับมาฉันยิ้มแย่ๆให้เขาแล้วก็บอกไปว่าฉันต้องการห้องพักลุงบานถามว่าอยากได้ห้องแบบไหนฉันจึงบอกไปว่าฉันชอบห้องที่ไม่ติดกับแขกคนอื่นเป็นห้องหัวมุมมีระเบียงและแดดส่องตอนเช้าจะดีมากลุงบันจึงหยิบกุญแจห้อง510มาให้ฉันพร้อมกับบอกว่าห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายติดกับสวนหลังโรงแรมตอนเช้าอากาศดีมากแต่ไม่มีอาหารเช้าเพราะว่าแขกน้อยจึงงดจ้างแม่ครัวลุงบันให้ฉันขึ้นไปก่อนเขาจะไปเปิดสวิตช์ไฟฉันออกอาการสงสัยเล็กน้อยลุงบันอธิบายว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่าเพิ่งปรับปรุงใหม่แต่ประตูยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นระบบคีย์การ์ดระบบไฟจึงยังคงควบคุมจากด้านล่างอยู่ฉันพยักหน้าเข้าใจฉันเดินไปที่ลิฟต์กดขึ้นฉันมองขึ้นไปดูไฟหน้าลิฟต์ลงมาจากชั้น4ฉันคิดว่าคงมีลูกค้าพักอยู่ชั้น4แน่ๆฉันจึงเดินเข้าลิฟต์ไปแล้วกดชั้น5ประตูกำลังจะปิดสนิทแต่แล้วมันก็เปิดออกเหมือนมีอะไรกั้นไว้ฉันคิดว่าเป็นลุงบันแต่ก็ไม่เห็นตัวฉันจึงชะโงกหน้าออกไปมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่ปรากฏร่างลุงบันฉันดันตัวเข้ามาตามเดิมประตูปิดแล้วเลื่อนขึ้นพอมาถึงชั้น4ประตูก็เปิดออกฉันมองไปที่ทางเดินคิดว่าจะมีคนเข้าลิฟต์มาแต่ไม่มีฉันคิดว่าคงมีคนมากดค้างเอาไว้คงรอไม่ไหวเดินขึ้นบันไดไปแล้วละมังแต่ก่อนที่ลิฟต์จะปิดฉันรู้สึกได้ว่าพื้นขย่มเป็นจังหวะเสียงลิฟต์ดังแอดแอดตามจังหวะที่ยุบเหมือนมีคนก้าวเท้าออกไปแขนฉันเหมือนมีลมพัดผ่านทำให้เย็นเยือกจนขนลุกสู้ประตูค่อยๆปิดแล้วมันก็มาหยุดที่ชั้น5โอ้แม่เจ้าลุงบันยังไม่เปิดไฟอีกเลยเนี่ยทางเดินมืดและเงียบมากๆมีแค่ไฟหน้าลิฟต์ตรงที่ฉันยืนอยู่ฉันมองไปทางที่คิดว่าห้องฉันน่าจะอยู่ทางนั้นจะเดินไปก่อนดีหรือจะรอลุงบันก่อนดีนะฉันมองไปที่ทางเดินนั้นเพียงสิ้นแสงไฟตาฉันปรับสภาพเข้ากับความมืดฉันเหมือนจะมองเห็นว่ามีเงาคนดำๆยืนอยู่หน้าห้องนั่นมันห้องฉันหรือเปล่านะลุงบันคะฉันลองเรียกไปแต่เขาคนนั้นก็ไม่ขยับฉันเดินผ่านมาประมาณ 2-3 ห้องแล้วไฟยังไม่มาเหรอคะลุงเปิดไฟหรือยังฉันเดินเข้าไปเรื่อยๆเหลืออีกประมาณ1 ห้องก็จะถึงตัวผู้ที่ยืนอยู่ลุงคะฉันพยายามเรียกอีกทีแล้วหลอดไฟทางเดินก็เปิดขึ้นฉันหลับตาปีเพราะยังปรับสายตาไม่ทันอ้าวทำไมไปเดินมืดเรา
รอไม่ไหวเหลือแค่นี้เอง เสียงลุงบันดังมาจากข้างหลังของฉัน ฉันหันไปหาลุงบัน เขากำลังเดินมาหาฉันพร้อมผ้าเช็ดตัว มาม่า และรีโมทในมือ ฉันแน่ใจว่าฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงนี้นี่นะ ลุงเพิ่งขึ้นมาเหรอคะ เดินมืดเดี๋ยวก็ชนกระถางต้นไม้ล้มกันพอดีหรอก กระถาง ฉันหันไปมองตรงที่ฉันเห็นเงานั้น พอไฟสว่าง มันก็เป็นต้นไม้ประดับนี่เอง ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก ลุงบันเดินนำหน้าฉันไปที่ประตูห้อง 510 แล้วยื่นของทั้งหมดมาให้ฉัน ก่อนที่ลุงบันจะกลับไป เขาก็หันกลับมายิ้มให้ฉัน ขอให้พักผ่อนให้สบายนะครับ ฉันยิ้มน้อยๆให้ลุงบันแล้วก็เข้าห้องไป ทุกอย่างในห้องก็ดูดี มีเฟอร์นิเจอร์ครบ ฉันเดินเข้าไปเปิดไฟห้องน้ำแล้วก็เริ่มจัดการตัวเอง ดีนะที่มีน้ำอุ่น มีอ่างอาบน้ำด้วย ฉันเปิดน้ำอุ่นใส่อ่างจนเกือบเต็ม แล้วก็ลงไปแช่ทั้งตัว รู้สึกผ่อนคลายดีจัง หลังจากที่เจอเรื่องเครียดๆมา ฉันนอนลงในอ่างแล้วหลับตาพักสมอง แต่แล้วก็ต้องตกใจสะดุ้งลืมตาขึ้น เสียงทีวีดังเอะอะโอกอาก แต่เอ๊ะทำไมทีวีถึงเปิดล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้เปิดมันนี่ ฉันจำต้องลุกขึ้นไปดู เห็นทีวีเปิดอยู่จริงๆ กำลังเล่นช่องข่าวภาคดึกอยู่ ฉันเดินไปหยิบรีโมทที่ฉันวางไว้ปลายเตียง แล้วก็กดปิดมันทิ้งรีโมทไว้ตามเดิม พอหันหลังกลับ ทีวีก็เปิดขึ้นมาอีก ฉันยืนจ้องมองมันอยู่ครู่นึง ฉันคงโยนมันแรงเกินไป ตอนโยนคงไปโดนปุ่มเปิดเข้า ฉันเดินไปหยิบมันขึ้นมาใหม่ แล้วกดปิดอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ยอมปิด ฉันกดไปย้ำๆแต่ทีวีก็ไม่ยอมปิดอีก หรือถ่านจะหมดด้วยความรำคาญ ฉันจึงไล่ตามสายทีวี ไปจนเห็นว่าทีวีไม่ได้เสียบปลั๊ก นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเดินถอยหลังมายืนจ้องมันอย่างหาคำตอบ แล้วมันก็ปิดไปเองเฉยๆ ฉันได้แต่ยืนกระพริบตาทีๆ งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันสะบัดหน้า สลัดปัญหานี้ทิ้งแล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้องน้ำต่อ ขออาบน้ำสบายๆหน่อยก็ไม่ได้ ฉันบ่นออกมา แล้วกลับไปแช่น้ำในอ่างตามเดิม คิดถึงแม่ที่ตายไปแล้ว นี่ถ้าแม่ยังอยู่ก็คงจะดี คนที่รับฟังฉันและไม่ซ้ำเติมคงเป็นแม่ของฉัน จะหันไปพึ่งพ่อเหรอ เขาคงบอกว่า พอเตือนแกแล้ว ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่เอาทานทำอะไรใช้แต่เงิน แกมันโง่ มันจะผ่านแกจนหมดตัว ส่วนแม่เลี้ยงเขาก็คงจะสมน้ำหน้าฉัน สุดท้ายแกก็ไปไม่รอดส้มซาดกลับมาหาฉันเหมือนเดิม ฉันมองแกไม่ผิดเลยจริงๆ เสียงท้องร้องประท้วงออกมาก่อนที่ความคิดจะเตลิดไปไกลกว่านี้ เฮ้ย มาม่าเยียวยาทุกสิ่ง ฉันไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เลิกงาน จนมาถึงที่นี่ได้กินอะไรสักหน่อย อะไรก็คงจะดีขึ้น ฉันเดินไปเสียบน้ำร้อนแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แบตหมดไปตอนไหนก็ไม่รู้ ฉันหยิบสายชาร์จจากในกระเป๋ามาเสียบชาร์จ ใส่เสื้อผ้าชุดเดิม แล้วก็ไปกดน้ำร้อนใส่ถ้วยมาม่า เสียงเคาะเบาๆ2-3 ที ฉันคิดว่าลุงปันคงจะเอาอะไรมาให้อีกแน่ๆ แต่ฉันไม่ได้สั่งอะไรนี่ ฉันไปส่องที่ตาแมวก็ไม่เจอใคร ฉันคิดว่าคงหูแว่วไปอีกแน่ๆ อันหลังกลับมาหยิบผ้าเช็ดตัวอีกผืนมาเช็ดผม แล้วเสียงประตูก็ดังขึ้นมาอีก ฉันส่องไปที่ตาแมวแต่ก็ไม่เจอใคร ฉันจึงหันหลังกลับมา คราวนี้เคาะรัวและแรงมากกว่าเดิม ฉันตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู พี่คะ ช่วยหนูด้วย เด็กประมาณ 5-6 ขวบ น้ำตาอาบแก้ม มีเลือดเต็มกางเกงและเสื้อ หนูเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ ฉันตกใจกับภาพตรงหน้า แล้วนั่งลงจับไหล่ของหนูน้อย มีคนจะฆ่าพ่อแม่หนูช่วยด้วยหนูกลัว เด็กน้อยร้องไห้โฮ พร้อมกับจับมือของฉันอย่างอ้อนวอน ฉันดึงเธอเข้ามากอดปลอบ แล้วถามไปว่า พ่อแม่หนูอยู่ชั้นไหนคะ ชั้น 4ค่ะ พาพี่ไปหน่อย หนูน้อยพยักหน้า แล้วจูงมือฉันวิ่งนำหน้าฉันไป เราวิ่งลงบันไดไปหยุดที่หน้าห้อง 406 ฉันมองเข้าไปในห้อง มีเลือดสาดเต็มไปหมด เด็กน้อยยืนตัวสั่นร้องไห้โฮไม่หยุด ฉันได้ก้าวเท้าเข้าไปในห้อง เห็นผู้หญิงนอนจมกองเลือดอยู่ในห้อง ผู้ชายอีกคนพยายามกระเสือกกระสนคลานออกมาจากอีกด้านของเตียง พยายามส่งเสียงแล้วยื่นมือมาทางฉัน เขาสำลักเลือด อึกคุณคะ คุณ อดทนไว้นะคะ ฉันจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้ ฉันมองซ้ายมองขวา หวังว่าจะเห็นโทรศัพท์มือถือ ฉันวิ่งไปที่โทรศัพท์บ้าน ยกหูขึ้นหวังว่าจะบอกลุงบัน แต่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ฉันจึงวิ่งออกไปด้านนอก เด็กน้อยหายไปแล้ว ฉันจึงร้องเรียกหนูน้อยคนนั้นไปพลาง วิ่งขึ้นห้องของฉันไปพลาง ฉันคิดว่าต้องโทรศัพท์แจ้งตำรวจก่อน ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้แล้วก็กด191ทันที ปลายสายรับสาย แจ้งเหตุค่ะ มีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บ มีคนเจ็บ3 คนเลือดออกเยอะมากเลยค่ะ รีบมาเร็วๆนะคะ ฉันพูดออกไปอย่างร้อนรน คุณครับ กรุณาใจเย็นๆ คุณบอกได้ไหมครับว่าเหตุเกิดที่ไหนครับ โรงแรมเอนเดลูเซียวิลล่าพิจิตรค่ะ
อะไรนะครับ ที่ไหนนะ หูแตกหรือยังไงฉันบอกว่าโรงแรมแอนเดลูเซียวิลล่าไงเล่า แน่ใจนะครับว่าที่นั่น ก็ใช่นะสิคนจะตายอยู่แล้วถามอะไรนักหนาฮะ วางสายทันทีแล้ววิ่งตามเด็กน้อยคนนั้น ฉันวิ่งไปที่ห้อง 406 อีกครั้ง ชายคนนั้นนอนแน่นิ่งไปแล้ว ช่วยด้วย ฉันได้ยินเสียงคนขอให้ช่วย ฉันวิ่งไปที่ลิฟต์แล้วกดขึ้นชั้น 5 ทันที ฉันวิ่งออกไปเห็นร่างผอมร่างหนึ่งกำลังลากร่างของใครบางคนเข้าไปในห้อง ห้องที่มีต้นไม้ตั้งอยู่แล้วปิดประตูดัง ฉันสั่นไปทั้งตัวทำอะไรไม่ถูก ช่วยด้วยอ้าย ฉันได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือดังมาจากในห้องนั้น มีอีกคนที่อยู่ในห้อง ภาพของฉันที่โดนบาสทำร้ายผุดขึ้นมา ถ้าเป็นฉันก็คงต้องการให้คนช่วย ฉันวิ่งตรงไปที่ห้องนั้น พยายามเปิดห้องเข้าไป แต่มันล็อกอยู่ ฉันพยายามผลักมันสุดแรงเกิด แต่ก็ไม่เป็นผล หยุดนะ อย่าทำร้ายคนนะ ตำรวจกำลังมาแล้ว ฉันทุบประตูรัวๆ ทั้งกระโดด ทั้งถีบ ทั้งใช้ทั้งตัวกระแทก นี่ฉันคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย ตัวเท่าลูกหมาจะถีบประตูให้พังได้ยังไง แต่ยังไงก็ต้องเปิดมันให้ได้ ฉันหันไปมองที่กระถางต้นไม้นั่น แล้วอุ้มมันขึ้นมาทุบลูกบิดประตู กระแทกจนกระถางต้นไม้แตก ลูกบิดประตูห้อยตรงเตง ฉันกำลังจะเอื้อมมือไปเปิด แต่มันเปิดออกก่อนยังไม่ทันที่มือฉันจะแตะลูกบิดด้วยซ้ำ ตัวฉันทลาล้มลงแทบเท้าใครบางคน ฉันเงยหน้าขึ้นมอง ลุงบัน เขาคือลุงบันผู้ดูแลโรงแรม เขามองมาที่ฉันตาลอยๆ ฉันยันตัวถอยหลัง เขาก้าวตามฉันมา ฉันทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ถอยหลังออกไปให้เร็วที่สุด เท้าของลุงบันมาอยู่ที่เท้าของฉัน ฉันเงยหน้าขึ้นมองเขา สีหน้าของเขาไม่บ่งบอกความรู้สึกใดๆ เขามองมาที่ฉันด้วยสีหน้าเรียบเฉยจนหน้าขนลุก ฉันนึกไม่ออกเลยว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ และรู้สึกยังไงกับฉัน หรืออยากจะทำอะไรกับฉันกันแน่ ฉันยกมือขึ้นพนมไหว้เขาพยายามจะเปล่งเสียงอ้อนวอนไม่ให้เขาทำอะไรฉัน มีเสียงเล็กแหลมดังมาจากบันไดหนีไฟ เด็กคนนั้น ลุงบันหันไปมองแล้วเดินไปหาเด็กคนนั้น วิ่งหนีเร็ว ฉันตะโกน เด็กคนนั้นวิ่งลงบันไดไป ลุงบันเดินตามอย่างไม่รีบร้อนอะไร เขากดลิฟต์ลงไป พอประตูลิฟต์ปิด ฉันก็รีบวิ่งไปตรงบันไดหนีไฟ ร้องเรียก หนู เด็กน้อยเปิดประตูชั้น 4แล้วตะโกนตอบฉันมาว่า หนูอยู่ตรงนี้ ฉันก้มลงไปมองชั้นล่าง อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะไปหาเด็กคนนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันถึงตัวเด็กน้อย ไม่เป็นไรใช่ไหม เด็กน้อยพยักหน้าตอบทั้งน้ำตา เสียงลูกบิดประตูดัง ลุงบันกำลังจะเปิดประตูออกมา วิ่งแล้ววิ่ง พวกเราเลือกที่จะวิ่งขึ้นชั้นบนผ่านไป2 ชั้น แล้วเปิดประตูวิ่งออกไปตามโถงทางเดิน ฉันก็ต้องสะดุดกับกองเลือดหน้าห้องพักอีก ฉันมองเข้าไปที่หน้าประตู นี่มันห้อง 406 นี่ แต่เราวิ่งขึ้นด้านบนไม่ใช่นี่ มันน่าจะเป็นชั้น 6ไม่ใช่หรือ ไม่ทันได้คิดอะไร ลุงบันก็ออกจากลิฟต์มา ฉันจูงมือเด็กคนนั้นวิ่งไปทางบันไดหนีไฟอีกด้าน แล้วเปิดประตูออกไป วิ่งลงบันไดไป ฉันกะจะวิ่งลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงล็อบบี้ ผ่านลงมากี่ชั้นแล้วก็ไม่รู้ เรา2 คนวิ่งแล้วก็วิ่ง จนมาถึงประตูทางออก ฉันเปิดประตูออกไป แล้ววิ่งไปตามทางเดิน แต่มันก็สะดุดที่ห้อง 406 อีกครั้ง ฉันไม่เข้าใจเลยนี่มันเรื่องบ้าอะไร เสียงประตูลิฟต์เปิด ลุงบันก้าวเท้าออกมา เขายืนจังก้าอยู่หน้าประตูลิฟต์แล้วเริ่มวิ่งมาหาเรา ฉันดึงมือเด็กคนนั้นวิ่งไปที่ประตูหนีไฟอีกด้านแล้ววิ่งลงไป ลุงบันเปิดประตูหนีไฟแล้วก็โดดข้ามบันไดมาดักหน้าเรา ลุงทำแบบนี้ทำไมอ่ะลุงบ้าไปแล้วเหรอ ฉันพยายามดึงเด็กมาไว้ด้านหลังบังตัวเด็กเอาไว้ อย่าเข้ามานะ ฉันรวบรวมกำลังโถมเข้าใส่เขาเต็มแรง เขาเซถลาไปชนผนังอีกด้าน ฉันหันหลังไปบอกเด็กน้อย วิ่งเร็วหนีไป เขาดึงฉันสะบัดไปกระแทกกับผนัง เท้าของฉันพลิกเหยียบพลาดขั้นบันไดกลิ้งตกลงไปชั้นล่างหัวกระแทกพื้น แล้วทุกอย่างก็เลือนลาง ฉันหมดสติไป นานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ฉันรู้สึกตัวขึ้นมามึนๆที่หัว มีน้ำเหลวๆไหลลงมาที่หน้าฉันยันตัวลุกขึ้นนั่ง เอามือกุมหัว โอ้เจ็บมะหัวแตกเลยนี่ เลือดเหนียวข้นๆไหลอาบหน้าฉันพยายามพยุงตัวลุกขึ้น นี่มันเสียงปืนนี่ ฉันพยายามพยุงตัวเองลงบันไดจนไปถึงประตูที่เขียนว่าทางออก ฉันเปิดประตูเข้าไป ในนั้นมืดมาก ฉันคำทางจนแน่ใจว่านี่เป็นทางออกไปล็อบบี้ โอ้
ฉันเดินชนกับเก้าอี้โยกตัวหนึ่งตั้งอยู่กลางทางเสียงเก้าอี้โยกตัวนั้นโยกไปโยกมาฉันเดินถอยห่างออกจากมัน2-3 ก้าวเพื่อปรับโฟกัสสายตาเก้าอี้ตัวนั้นมีคนนั่งอยู่มันโยกไปมาเพราะฉันชนมันฉันเดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆแล้วพยายามมองที่ร่างนั้นภาพที่เห็นหน้าลุงบานตาเบิกโพลงเนื้อสมองเหลวๆไหลออกมาจากรูโบข้างขมับกระสุนทะลุออกไปอีกข้างมันสมองตกลงที่พื้นไม่หยุดดังฉันแทบจะหยุดหายใจพยายามยกเท้าหนักๆนั้นโซซัสโซเซไปจนถึงประตูพยายามผลักมันออกจนฉันเซถลาล้มลงฉันรู้สึกไม่มีแรงไปทั้งตัวฉันกลัวสุดขีดวิ่งไปร้องกรี๊ดไปจนไปชนกับร่างใครคนหนึ่งเข้าฉันกรีดร้องสุดเสียงไม่มีเสียงหนึ่งตอบกลับมาว่าเขาคือตำรวจสายตรวจฉันตั้งสติมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าฉันซุดลงกับพื้นปล่อยโฮอย่างอดกลั้นมานานคุณตำรวจจับแขนฉันพร้อมเรียกวิทยุขอรถกู้ภัยฉันโผล่เข้ากอดเขาอย่างต้องการที่พึ่ง ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วย คุณตำรวจเล่าให้ฉันฟังว่าโรงแรมนี้เป็นสถานที่เกิดเหตุยิงกันตายเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนไม่ได้เปิดให้บริการแล้วเจ้าของโรงแรมคือลุงบรรพบแกใช้เงินทั้งหมดปรับปรุงโรงแรมหมดไปหลายล้านแต่ด้วยพิษเศรษฐกิจลูกค้าน้อยหนี้สินล้นพ้นตัวแกเครียดจัดจึงไล่ยิงแขกที่มาพักตายไป4 คนที่ชั้น 4 และชั้น 5แล้วลุงก็มายิงตัวตายที่ห้องโถงล็อบบี้แล้วเด็กล่ะคะฉันถามด้วยความสงสัยเพราะคุณตำรวจบอกว่ามีคนตาย4 คนแต่ฉันจำได้ว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งถ้าเธอยังไม่ตายแล้วเธออยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างแต่คุณตำรวจตอบกลับมาว่าเด็กเหรอครับไม่มีนะครอบครัวที่มาพักไม่มีเด็กมาด้วยเลยครับจริงเหรอคะแต่ฉันเห็นเด็กนะเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่มีเด็กจริงๆถ้าจะมีก็แต่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เข้ามาพักภรรยาท้องใกล้คลอดแล้วแต่ก็ต้องมาตายเพราะลุงแกฆ่าฉันรู้สึกสลดใจกับเรื่องที่ได้ยินเด็กน้อยคนนั้นคงจะเป็นวิญญาณลูกของ2 ผัวเมียแน่ๆยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกก็ต้องมาตายซะแล้วพี่จะทำบุญไปให้นะหนูน้อย